뭘 많이 안 시켜서 숙소에 많이 있었어요. เจนนี่เปิดเผยความจริงกลางรายการว่าตอนที่เดบิวต์ใหม่ๆ YG ไม่ให้ทำอะไรเลยให้อยู่แต่ในหอพักชาวเน็ตชุนแรงการตลาดแบบใด YG ทำอะไรกับสาวๆ Blackpink กันแน่ก็สืบเนื่องมาจากการที่เจนนี่ได้ไปออกรายการ You Quiz on the Block EP ที่ 292 ซึ่งรายการก็ปล่อยในวันที่ 8 พฤษภาคมแต่มันเพิ่งจะมีการจุดประเด็นเป็นกระแสในวงกว้างเมื่อวานนี้เกี่ยวกับประโยคที่เจนนี่พูดถึงในช่วงตอนที่เดบิวต์แรกๆนะคะก็มีความคิดเห็นมากมายหลากหลายเลยแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงประโยคนั้นก็ขอเล่าถึงที่มาที่ไปเรื่องราวทั้งหมดที่เจนนี่ได้พูดคุยกับพิธีกรก่อนนะจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะก็คือพิธีกรขอให้เจนนี่เล่าว่าเธอเนี่ยกลายมาเป็นเด็กฝึกที่ YG ได้ยังไงซึ่งเจนนี่ก็บอกว่าตอนนั้นเธออายุ 14 ปีคุณแม่ก็แนะนำให้ไปเรียนต่อที่อเมริกาแต่เจนนี่คิดว่าเธออยากทำงานเกี่ยวกับดนตรีอยากอยู่ที่เกาหลีและอยากเข้า YG เป็น 3 ข้อที่เจนนี่ไม่เคยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับมันเลยเธอจริงจังกับความต้องการนี้มากๆพิธีกรเลยถามว่าจากบรรดาค่ายทั้งหมดเนี่ยทำไมต้องเป็น YG ล่ะเจนนี่ก็ตอบว่าสไตล์เพลงของ YG เข้ากับรสนิยมของเธอและเธอก็ชื่นชมศิลปินของค่ายนี้มากเลยด้วยเจนนี่เลยค้นหาข่าวการออดิชั่นด้วยตัวเองและยื่นออดิชั่นแบบส่วนตัวจนสุดท้ายก็ได้รับโทรศัพท์ยืนยันการผ่านออดิชั่นจากหยางเลยเจนนี่เข้าฝึกที่ YG เป็นเวลานานกว่า 6 ปีก่อนที่จะได้เดบิวต์เป็น Blackpink ซึ่งช่วงที่เป็นเด็กฝึกอย่างยาวนานนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะผ่านไปได้ง่ายๆเลยพวกเธอต้องสูญเสียความเป็นวัยรุ่นที่ควรจะได้ออกไปเที่ยวสนุกสนานกลับต้องอยู่ในการกำกับดูแลของค่ายไปไหนมาไหนตามใจไม่ได้ถ้าแอบหนีเที่ยวแม้กระทั่งไปแค่คาเฟ่แล้วโดนจับได้เนี่ยก็จะถูกดุและการประเมินรายเดือนก็น่ากลัวมากๆเจนนี่บอกว่าเธอโดนดุบ่อยมากๆเพราะขี้อายเกินไปค่ายอยากให้เธอพูดเยอะๆให้แสดงความเป็นตัวเองมากกว่านี้ตอนนั้นเจนนี่ขี้อายมากพอแสดงท่าทางอย่างเท่เสร็จปุ๊บก็กลับมาเป็นตัวเองตัวโหดพูดน้อยเขินอายสุดๆเรียกได้ว่าขัดกับลุคตอนที่เพอร์ฟอร์มอย่างเห็นได้ชัดเลยซึ่ง YG เนี่ยอยากจะให้เธอเปิดเผยตัวเองมีความมั่นใจตามสไตล์ YG ที่หลายคนคุ้นเคยนะคะเจนนี่ก็ทุ่มสุดตัวจนสุดท้ายพอได้เดบิวต์ Blackpink ก็ประสบความสำเร็จในทันทีครองชาร์ตได้ในเวลาแค่ 4 ชั่วโมงหลังปล่อยเพลงเรียกได้ว่ากลายเป็นคนดังในทันทีเจนนี่บอกว่าเธอชอบชื่อวง Blackpink มากๆแต่เอาจริงๆก็จำช่วงเวลาที่เดบิวต์ไม่ค่อยได้เพราะตอนนั้นค่ายไม่ค่อยให้ทำอะไรมากนักส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในหอพักกันพิธีกรก็บอกว่าพวกคุณให้ความรู้สึกลึกลับอะไรแบบนั้นซึ่งก็เก็บตัวอยู่เป็นปีเลยใช่ไหมเจนนี่ก็บอกว่าเป็นความลึกลับที่น่าเบื่อมากเลยค่ะพิธีกรนะคะก็บอกว่าเขาเนี่ยจำได้ว่าตอนที่ Blackpink ไปออกรายการ Running Man ตอนนั้นเขาถึงกับพูดว่าว้าวนั่น Blackpink ล่ะพิธีกรบางคนนี่ก็ถึงกับพูดว่าว้าวพวกเธอเนี่ยดูมีคลาสมากจริงๆซึ่งหลังจากที่ Blackpink เก็บตัวได้สักพักก็เดินหน้าอย่างเต็มกำลังด้วยการออก World Tour ไปแสดงที่โคเชล่าตั้งแต่ตอนที่อายุวงแค่ 3 ปีเท่านั้นสาวๆยุ่งสุดๆจนสุดท้ายโควิดมาก็เลยได้หยุดพักกันเป็นช่วงที่สาวๆได้ฮีลทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเองได้ทำงานอดิเรกได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองทำให้เกิดตกผลึกทางความคิดอะไรหลายๆอย่างกันได้ในช่วงเวลานั้นก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า Blackpink ก็มีช่วงเวลาที่ทั้งยุ่งสุดๆและว่างสุดๆอยู่หลายช่วงเลยซึ่งคนก็ไปโฟกัสกันที่ช่วงที่สาวๆว่างกันตั้งแต่ตอนที่เดบิวต์แรกๆ YG ไม่ให้ทำอะไรมากนักซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการทำการตลาดแบบลึกลับให้เห็นน้อยๆรู้จักเมมเบอร์น้อยๆปรากฏตัวน้อยแต่ทุกครั้งที่พวกเธอปรากฏตัวก็จะสร้าง Impact มหาศาล
Blackpink ออกรายการทีวีน้อยมากแต่ทุกรายการที่ไปออกก็จะโกยยอดวิวหลัก10ล้าน100ล้านจนทุกรายการเนี่ยต่างแทบจะอ้อนวอนให้พวกเธอไปปรากฏตัวในรายการของพวกเขากันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าการตลาดแบบลึกลับที่ YG ใช้กับ Blackpink จะเป็นส่วนช่วยให้พวกเธอโด่งดังไปไกลในระดับโลกและสร้าง Impact มากมายมหาศาลทุกครั้งที่ปรากฏตัวหรือไม่หรือถ้าตอนแรก YG เลือกใช้การตลาดแบบเปิดเผยทุกอย่างไปเลยให้ออกรายการเป็น100รายการตั้งแต่เดบิวต์ในวันนี้ Blackpink จะเป็น Blackpink อย่างที่เรารู้จักกันไหมมันจะแตกต่างกันแค่ไหนแล้วทุกคนคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยตอนนั้น YG ควรจะใช้การตลาดแบบเดิมนี่แหละถูกต้องแล้วหรือควรจะใช้การตลาดแบบเชิงรุกให้ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ดีกว่าลองคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นมากันได้นะคะ 블랙핑크. 그것도 멋있잖아요. 핑크인데 블랙핑크래. 네. 저도 너무 마음에 들어요. 어. ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ